ชื่อเด็กชายชวนนะครับหนูชื่อเด็กหญิงปัชิวาพงเทศค่ะหนูชื่อชนาการชนากรครับมาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่ละมาดจังหวัดตากค่ะขอบคุณค่ะ